โอเคครับผมรถบัสเสร็จไปแล้วครับนี่เจ้าของผู้จัดการติดเทอร์โบเซตใหม่นี่ครับมดตะนอยทัวร์บริษัทมดตะนอยทัวร์บริษัทนะใช่ครับใช่ถ้าจะทัวร์นำเที่ยวสนใจติดต่อได้ครับเนี่ย0819252326อ้าวหวยออกแมน โอ้ยอยู่ใกล้ที่หวยครับรางวัลที่ 1เลยนะพอดีมาทำวันรถหวยออกครับนี่สแกนเนียเครื่อง360สแกนเนียเซตโมใหม่เปลี่ยนโมใหม่แล้วเอาแบบเป็นตัวสแตนดาร์ดใส่เกียร์แยกโดเบอร์8 4เดี๋ยวเราพาไปชมเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยเนี่ยครับมือหนึ่งของมหาเวยนี่เองรถบัสครับรถบัสรถตะนอยไม่แล้วเดี๋ยวแต่แล้วไปลองรถชื่อ36สแกนเนีย3601 คันเสร็จผ่านไปครับคันที่2รอคิวต่อก็คันแดงครับคันนี้ก็คือคันถัดไปก็คือคันที่2เซตโปรใหม่เหมือนกันครับจอดรอคิวกันอยู่เอาไปลองได้เอาคันเหลืองไปลองกันลองเลยต้องไปน้ำเพลินนะต้องไปกับลูกค้าเอาคุณพี่เอาไปลองเลยนี่คันต่อไปครับก็คือเนี่ยคันต่อไปก็ทำโบใหม่ครับเซตโบใหม่บริษัทเดียวกันที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทธิสงฆ์ครับมดตะนอยตัวโอ้โหเลขสวยมากเลยนะนี่ครับรอคันที่2โอ้ยคันที่3รถทัวร์คันที่3แต่พรุ่งนี้เอา10 ล้อกันครับ195จอดรออยู่นู่นไปลองแล้วครับออกไปแล้ววิ่งไปนู่นแล้วครับไปลองแล้วไปเซตโบใหม่แล้วครับอันนี้พรุ่งนี้ก็ต่อคันนี้195เอามาจอดทำที่เดียวกันเนี่ยจะได้ดูแลไปในตัวแล้วก็จะทำรถบัสคู่กันครับกำลังขึ้นโบก่อโบ195เดี๋ยวค่อยฟังเสียงครับเนี่ยเป็นน่าจะเป็นคันที่3เสร็จจากรถ6 ล้อรถ10 ล้อพรุ่งนี้รถ10 ล้อคันหนึ่งออกไปแล้วแล้วก็ต่อคันที่4ก็คือคันนี้ครับอันนี้ก็เซตโบเหมือนกันตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนออกใหม่หมดครับป๋าเขาสั่งให้เปลี่ยนเซตโบใหม่ไล่โครงใหม่จัดใหม่ให้วิ่งดีประหยัดน้ำมันครับนี่ครับคันต่อไปก็นู่นครับคันที่5จอดรออยู่นู่นก็คือคันที่5นู่นไปลองแล้วคันเหลืองออกไปลองแล้วนี่ครับคันต่อไปคันที่5เดี๋ยวค่อยถอยหลังขึ้นมาทำเดี๋ยวค่อยมาเก็บออกถอยหลังออกมา
เดี๋ยวเอา3 คันนี้ให้เสร็จก่อนครับโอเคครับผมบริษัทของมดตาหน่อยรถนำเที่ยวครับเซตโบใหม่สงสัยจะได้กลับประมาณ2 อาทิตย์ครับถึงได้กลับพี่เหนื่อยไหมสู้ตายครับสู้ตายอ่ะไหวไหมไหวครับรออีก4 คันบายบายเลยครับนะสู้ตายฮะไปเรื่อยๆค เอา รับ ชูโป้หน่อยชูโป้หน่อยโอ้สู้ตายครับเนี่ยทีมงานของมหาอวยครับเนี่ยดูโลโก้ครับโลโก้เสื้อมหาอวยเทอร์โบไหนพี่น้อยทำไมตัวรีบจังวะตัวผอมเลยนะอดนอนนะไหนก็ขอดูเสื้อมหาอวยนี่ครับโลโก้มหาอวยโลโก้เสื้อนี่ก็วันนี้ก็พอเสร็จรถบัสคันหนึ่งก็มาขึ้นรูปร่างคันนี้ต่อเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วก็ต่อรถบัสคันนี้รถทัวร์หรือรถบัสก็รู้ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งอันนี้ใส่ชุดใหญ่ครับอินเตอร์เทอร์โบครบชุดเดี๋ยวค่อยถ่ายเก็บรายละเอียดอีกทีครับ195ให้ลงโอเคครับผมเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวรถกลับมาจะถามรายละเอียดว่าเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวคันนี้รออีกคันที่3ครับผมโอเคครับวิ่งมาแล้วครับผมไปลองมาแล้วกำลังเทียบท่าขึ้นแหงขึ้น นี่สัมภาษณ์คนขับ แหงครับแหง ทุกวันเลยขับซื้อมือ ดีครับดี ดี ครับกระ ชั ชู ว ดกระชูดชัวร์แล้ว ปูโอเคเสียต้องเสียนะครับเสีย โอเค เสีย โอเค เสียไปด้วย มันลอย มันลอยดี ล่อมมันจัดอ่ะ รอบแต่ขึ้นกว่าเดิม ใช่ แล้วเสียงเป็นไงดังไหม ไม่ได้ยินในเครื่องท้าย โอเค แต่ ก็ ว่า คือ ไต ว่า มันไตอยู่ คือว่าผมเอาโมพักตัวใหญ่ออกสแกนเนียมันจะเป็นโมพักใหญ่ๆอยู่ผม แต่ว่ากะเดี๋ยวไปเมากลับมาอีกแค่นึง อย่าไป ครับผม เพราะว่าก็คนมันนับคนเห็นไม่ต้องนับคนนั้นใส่คันเร่งหลายมาเลยครับเร่งบู๊ดดี ลองต้องวันนี้เล่นเมื่อไหร่เนี่ยยืดไปเลยตัว แล้ว นะ ก็แบบปิดเก่าครับปิดเก่าเลยที่ว่าแต่เก่าเนี่ยมันจะวางติดแสงเนี่ยเขาจะเรียนเย็ดกี้แสงมาได้เด้ ครับ อันนี้มันกดกี้ที่ขึ้นเลยนะเมื่อกี้มันก็ว่าจะที่ต้องโอ้ปูนไปเราโอ้กัน แต่ว่าความเร็วขนส่งกำหนดอยู่ มันเร็วมากไม่ได้ เร็วมากไม่ได้มองที่คนส่งเอง เดี๋ยวมันจะขึ้นขนส่งไง GPS มันเตือนที่ขนส่ง แต่ว่าระยะแบบใกล้ๆอะไรเงี้ยที่เดี๋ยวที่ขึ้นแซงใช่เงี้ยโอเคเลย ใช่ เมื่อกี้ลองดู จับผ่านโอเคครับขอบคุณมากครับผม มีกันหลายคันเนี่ยขอบคุณเร็วจัง ขอแล้วกันตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มีตัว มีอีกนี่3-4 คัน มีอีกบ้าง3-4 คันนี่ครับป๋าบอกว่ามีอีก3-4 คันครับเสียใหญ่เพราะว่าขึ้นดีนี่ครับตัวนี้เอาไปลองเมื่อกี้นะครับเนี่ยก็คือผ่านแล้วครับโอเคครับผมป๋าบอกว่าผ่านเรียบร้อยขึ้นเร็วทันใจอันต่อไปป๋าบอกว่ารออีกกี่คันนะรออีกกี่คัน นี่คันนี้มี2 คัน มี มี 2 คัน 3-4ประมาณ4 คัน 4 คันครับผม ว่างั้น 4 คันเรียบร้อยผ่านครับ แล้วผมไม่เล่นครับ ก็เนี่ยต่อไปครับผ่านไปแล้วคันหนึ่งเหลืออีกประมาณ3 คัน 4 คันครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับโอเคครับผมโอเคเรียบร้อยครับผมงานออกมาดีมาก
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม